สักครู่นะครับขยับรถในน้องก็ตั้งร้านหน่อยน้องมันจะมาตั้งร้านขยับขึ้นมาไว้บนก็ได้ครับตรงเปรี้ยวน้ำปลาหวานเนาะวันนี้ไม่มาฝรั่งเท่าไหร่ ฝรั่งมี10 กับ 15ครับ20 กับ 15มี10 บาทกับ 15 บาทครับมะม่วงมันกับยำกระท้อนแตงโมด้วยนะครับของผมเอาฝรั่งนะครับครับเดี๋ยวสักครู่นะครับได้แล้วจ้าเจอกะปิเลยนะครับพี่กะปิพี่ก็กะปิก็หวาน20 40ถึง50 บาทจ้ะคนเขาก็บอกเขาก็ดูเขาก็รู้ว่าร้านนี้สักครู่นะครับแตงโม20จะครับกระท้อนเอาเป็นยำมาเลยไหมครับเอาใส่ไอ้นั่นปลาหวานครับ20จ้ะน้องฝรั่งใช่ไหมครับครับเอาลูกเท่าไหร่10 15เอาลูก12ครับขอบคุณครับเป็นพริกเกลือหวานนะครับพริกเกลือหวานไม่เอาครับไม่เอาพริกเกลือเนาะครับเปรี้ยวจ้ะรสลูกเท่าไหร่สับปะรด20ครับเอา2 ลูก2 ลูกแล้วก็แตงโม2 แล้วก็กระท้อนน้ำปลาหวานชุดหนึ่ง เอาเอาใส่ไอ้นั่นดิมะขาม ครับ ป้าหวานครับ เอาใส่ไอ้นั่นดิมะขาม 20 จ้ะ เอาใส่
รสใส่รวมกันเลยนะครับ สับปะรดใส่เลย เอาเผ็ดไหมครับ นะ เอาเผ็ดไหม เอาพอประมาณ พอประมาณไม่ต้องเผ็ดมากเนาะ เอาน้ำหวานเยอะหน่อย ครับน้ำจิ้มที่จิ้มสับปะรด สับปะรดเนี่ยเอาแบบหวาน ครับจ้ะเป็น100พอดี มีแบงค์อื่นไหมครับ ไม่มีเลย สับปะรดอย่างเดียวนะครับ อย่างเดียวค่ะ จ้าครับผม ขอบคุณครับ ที่เดอะพิซซ่าคอมพานีมีแค่คุ้มฟินกับโปรโมชั่นพิซซ่าถาดที่